มันไม่ใช่อะไรที่ตัดสินใจยากอยู่แล้วครับยังไงผมก็เลือกพี่เนทอยู่แล้วครับผมใครที่เหมาะกับเราที่สุดที่อยู่ข้างๆเรามาตลอดตั้งใจมาแต่แรกแล้วแหละแบบตั้งใจมาทำความรู้จักพี่หมูนั่นแหละผมรู้แล้วว่าผมต้องมีคนไหนสุดท้ายก็ดีใจที่คนนั้นเป็นน้องวินาทีที่ได้เห็นหน้าเขาก็แล้วก็มีความสุขมากๆครับเพื่อให้ไปถึงฝันผมว่าผมก็ต้องพยายามมากกว่าตอนนี้ไปอีกครับในอนาคตมันก็ต้องมีที่ผมเก่งพอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ Sugar and spice, give you everything that's nice. Come on, sugar and spice. What you want from me, baby? What you want now? Sugar and spice, give you everything that's nice. Turn around and tell me what I'm missing now. Sugar and spice, give you everything that's nice. Turn around and tell me what I missing now.สวัสดีครับขอต้อนรับท่านครับเข้าสู่รายการ DMD Friendship The Reality is Take Two The Final Stage และนี่คือสเตจสุดท้ายครับที่เราจะตามหาศิลปินที่มีความสามารถและคู่หูนักแสดงนำซีรีส์เรื่องใหม่จากบ้านดูบันดีครับวันนี้ต้องบอกว่าน้องๆ Gen 4 ทุกคนพร้อมแล้วสำหรับโชว์พิเศษนี้เชิญทุกท่านรับชมเลยครับ Hey there. Just wanna tell ya. Let me tell ya. ฉันว่าเราก็มองกันดีเธอว่าไหมเหมือนหัวใจของเราตรงกันจนหวั่นไหวเธอน่ารักที่สุดลงลอยจนคล้ำไป Cause we are perfect match oh perfect match So surprised ไม่คิดจะมีใครที่น่ารักเหมือนโดนสะกดไว้ตั้งดอกไม้เย้ายวนฉันหลงไหลอยากเข้าไปทำความรู้จักเอาไว้ฟรีฟรีอยู่ไหนถึงว่างๆอยู่ไหมออกมาหากันสักครั้งได้ไหมแค่ต้องการอยากจะมองอยากจะลองดูสักครั้งเพื่อเธอเข้ากันได้ดีกับฉันฉันว่าเราก็มองกันดีเธอว่าไหมเหมือนหัวใจของเราตรงกันจนหวั่นไหวเธอน่ารักที่สุดลองลอยจนเคลิ้มไป Cause we are perfect match oh perfect match If you want me now you just call me I can be your babe เลยในทันทีมองกระจกเข้าไปดูในคนดีใครเหมาะกับเธอที่สุดในดินแดนเนี้ยเธอไม่ควรจะอยู่คนเดียว I guess so Cause I need you by my side I think so Me and you and me แล้วมันก็คงจะดีจะได้รักเธอว่า baby yeah free free tonight จะมาว่างไหมอยู่ไหนออกมาหากันสักครั้งได้ไหมแค่ต้องการอยากจะมองอยากจะลองดูสักครั้งเพื่อเธอเข้ากันได้ดีกับฉันฉันว่าเราก็มองกันดีเธอว่าไหมเหมือนหัวใจของเราตรงกันจนหวั่นไหวเธอน่ารักที่สุดลองลอยจนเคลิ้มไป Cause we are perfect match oh perfect matchและนี่คือการแสดงโชว์สุดพิเศษจากน้องๆ Gen 4เชิญเลยครับน้องๆต้องบอกว่านี่คือการแสดงโชว์ที่นี่ที่แรกนะครับกับเพลงที่ชื่อว่า Perfect Match ครับวันนี้ฮะอย่างที่ทุกท่านทราบกันดี
เรามีภารกิจสำคัญมาให้น้องๆได้แข่งขันกันอีกครั้ง และนี่คือสุดท้ายแล้วกับโอกาสที่เราจะได้เป็นคนที่ชนะในรายการนี้ครับก่อนอื่นเราขออนุญาตในการแนะนำคณะกรรมการทั้ง 3 ท่านก่อนนะครับท่านแรกครับคุณเคผู้ออกแบบท่าเต้นให้กับศิลปินในวงการทีป๊อปมามากมายครับขอเสียงปรบมือด้วยครับและท่านต่อมาครับเป็น acting coach เป็นผู้กำกับให้กับบ้านดูบันดิตมาในหลาย ๆ เรื่องครับครูก้าและท่านสุดท้ายสำหรับ EP นี้นี่คือ Final Stage ที่ขาดเขาไม่ได้จริง ๆ ครับเขาคือ CEO ของบ้านดูบันดิตเป็นใครไปไม่ได้ครับออปชั่นกิติพัฒน์จำปาและนี่คือ EP พิเศษครับที่เรามีผู้ชมเป็นน้องๆ Gen 3 ผู้ที่เคยผ่านประสบการณ์ในซีซั่นที่แล้วมา วันนี้มากันครบเลยครับ ท่านแรก First One ต่อมาครับน้องเติ้งน้องเก่งครับน้องน้ำปิงน้องก้องน้องโทมัสน้องเจมและรุ่นพี่อีก 4 ท่านที่ร่วมรายการนี้ด้วยนะครับน้องตีตีน้องลาเต้น้องเน็ตและสุดท้ายครับน้องเจมมี่ดังนั้นนะครับนี่คือพี่ๆที่คอยให้กำลังใจน้องๆ Gen 4 ใน Final Stage ครั้งนี้ครับก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้พี่ขออนุญาตในการแจกโจทย์ให้กับน้องๆโจทย์ของเราในวันนี้ครับคือ Be the best ครับสิ่งที่ดีที่สุดและมีเสน่ห์มากที่สุดคือการเป็นตัวเองที่ดีที่สุดนั่นเองครับเราจะให้น้องๆทำการแสดงโชว์คนละ1การแสดงและคะแนนในรอบนี้จะนำคะแนนมารวมกับภารกิจก่อนหน้าที่น้องๆได้ทำไปแล้วเพื่อตามหา Best Performance ครับสำหรับผู้ที่ได้เป็น Best Performance จะการันตีผลงานเพลงภายใต้สังกัด DMD Music ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับและตอนนี้ผมขออย่างเดียวอยากให้น้องๆทำอย่างเต็มที่ทำอย่างสุดความสามารถเพราะนี่คือโอกาสสุดท้ายของพวกเราแล้วนะครับพร้อมไหมครับพร้อมถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยโชว์แรกน้องริวจินมาในเพลง Someone Someday ครับเชิญรับชมครับเธอพูดว่าน้องคำว่าน้องตามในชื่อของฉันเธอได้เป่าเค้กและของขวัญหลายปีก่อนฉันอยู่บ้านก็พอเข้าใจความต่างวัยมันอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เราต่างกันทุกคืนที่มีตอนก่อนนอนเธอเก็บเอารอยยิ้มของเธอไปฝันจนใจฉันเต็มไปด้วยรักมาวันที่เธอพร้อมมอบให้เธอคงอีกไม่นานส่วนตอนนี้ขอทางข้างเธอยินดีที่อยู่ตรงนี้ไม่ห่างให้เป็นเพื่อนคุยแบบพี่แบบน้องไปก่อนแต่เธอช่วยเก็บไว้อย่าเพิ่งยอมให้มีคนใดเข้าไปข้างในได้ไหมโตไปฉันจะเป็น someone ของเธอ somedayเป็น someone ของเธอ someday ไม่ว่านานเท่าไรโตไปฉันจะเป็น someone ของเธอ someday แม้ว่าอยากเท่าไรโตไปฉันจะเป็น someone ของเธอ someday ไม่ว่านานเท่าไรโตไปฉันจะเป็น someone ของเธอ someday แม้ว่าอยากเท่าไรโตไปฉันจะเป็น someone ของเธอ someday
เสียงปรบมือกับน้องเร็วเจนเอาละครับถึงตอนนี้เราขออนุญาตนะให้คณะกรรมการของเราได้คอมเมนต์สักเล็กน้อยว่าเปอร์ฟอร์แมนซ์ของน้องเร็วจินเป็นยังไงบ้างครับท่านแรกเลยครับคุณเคครับ เราอยู่ดีก็เราก็เผลอหลุดยิ้มไปเลยได้แต่ถามตัวเองว่าเรายิ้มอะไรกันอยู่นี่ น่ารักมันคือเราเห็นเลยว่าเขาตื่นเต้นมากเพราะว่าไอหัวใจที่เขาส่งมามัน ครับ มันสั่นจนไม่เป็นหัวใจเลย มันเลยดูโชว์จากทั้งหมดที่โชว์ไว้เมื่อกี้จริงๆมีองค์ประกอบเยอะมากมีลุกขึ้นมาจับจังหวะแล้วเต้นกีตาร์อีกคือทุกอย่างมันต้องมีการซ้อมที่เยอะมากเพราะว่าทุกอย่างมันลงล็อกกับดนตรีหมดเลยอะไรเงี้ยก็ถือว่าดีมากๆนะครับ นี่ พัฒนาต่อไปนะริวจินหวังว่าเราจะได้เห็นริวจินแบบเฉิดฉายมากแล้วก็มือไม่สั่นในครั้งหน้านะครับขอบคุณครับ นะครับผมมาครับคุณออฟครับ ก็ถือว่าเป็นแบบเพิ่งเข้ามาเลยยังไม่ถึงแบบช่วงเวลาก็ประมาณ1 เดือนไม่เกินนี้ แล้วก็น้องก็ไม่เคยทำอะไรเลยกับเรื่องแบบเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับอยากจะให้กำลังใจน้องนะครับว่าโอเคอันนี้เป็นครั้งแรกแน่นอนว่ามันอาจจะยังมีอะไรบางอย่างที่เราอาจจะยังแบบไม่สามารถเต็มที่ได้ แต่ว่าอันเนี้ยแหละมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ของเรา อยากให้เราเรียนรู้จากสิ่งนี้นะครับอยากให้เรียวจินนำประสบการณ์อันเนี้ยไปพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ และตัวแทนของพี่ๆเจน ครับผม 3 อยากบอกอะไรน้องริวจินครับ ก็แบบรู้สึกว่าน้องแบบเพิ่งเข้ามาใหม่ แต่ว่าน้องเก่งมากเลยแล้วแบบตอนที่พวกเราโชว์พวกเราก็ตื่นเต้นมากแบบเข้าใจเลยว่าแบบน้องก็ตื่นเต้นเหมือนกัน สุดยอดมากครับ เอาละครับ ขอเสียงปรบมือกับน้องเร็วเจนเชิญลงพักผ่อนได้เลยนะครับคนต่อไปน้องคิมมาในเพลงหมอนอิง รับชมครับ อย่าเกรงใจอะไรที่ฉันได้ให้เธออย่ากังวลไม่ต้องคิดมากกับฉันเลยความรักฉันเป็นของเธอ ไม่ว่าสถานะใดจะให้เป็นหมอนเป็นผ้าห่มในวันที่เธออยากพักใจผ้าเช็ดหน้าที่คอยซับน้ำตาเมื่อเธอร้องไห้เป็นสายลมที่ผ่านเธอที่ไม่มีวันห่างไปไหน เป็นให้ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการทำได้ทั้งนั้นเธอเป็นเธอขอแค่ได้ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอไม่ได้หวังอะไรมากมายเป็นใครสักคนที่เธอคุ้นเคยเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เธอเชื่อใจคำว่าคนรักยังไกลแค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พออาจยังไม่ใช่ที่รักแค่ฉันได้รักก่อนวันใดที่เธออยากรักและเธอคือรักตอบรักของฉันยินดีจะรอแค่คิดถึงกันบ้างก็พอ I'll be there for you เป็นให้ได้ทั้งนั้นแค่ได้ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอไม่ได้หวังอะไรมากมายเป็นใครสักคนที่เธอคุ้นเคยเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เธอเชื่อใจคำว่าคนรักยังไกลแค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ ขอเสียงปรบมือกับน้องเคมเชิญเลยครับพี่ออฟก่อนเลยครับ คิมก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่เขาเรียกว่าเป็นมือใหม่สำหรับการเปอร์ฟอร์แมนซ์มากๆนะครับตัวพี่เองก็เห็นพัฒนาการของคิมมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็อยากให้คิมมั่นใจในการร้องเพลงได้เพราะว่าพี่รู้สึกว่าเสียงของคิมสามารถพัฒนาไปได้แน่นอนวันนี้พี่อยากให้คิมปลดล็อกตัวเองให้ได้ แล้วก็พี่อยากจะบอกว่าพี่เห็นอะไรในบางอย่างของคิมอยากให้คิมมั่นใจออกมาครับขอบคุณนะ นี่ครูก้าครับเชิญครับ พี่เจอคิมมาสักระยะหนึ่งจริงๆตั้งแต่ตอนโชว์เปิดแล้วแหละจนถึงตอนนี้
พี่พูดได้เต็มปากว่าพี่ชอบคิมคนนี้มาก ตอนเนี้ยยูมีการส่งอินเนอร์ในการส่งไปด้านหน้า พยายามที่จะทำมันออกมา แล้วมันก็พี่รับรู้ได้นะ พี่รู้สึกถึงทุกคำที่คิมกำลังพูดกำลังเล่า ก็ถือว่าดีเสียงเพราะด้วยเยี่ยม ขอบคุณครับ มาที่ตัวแทนเจน3บ้างครับ น้องเติ้ลครับ อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่เคยได้ยินพี่คิมร้องเพลงแบบจริงๆจังๆแล้วก็เสียงพี่คิมหวานมากครับแบบเพราะมากๆครับแล้วก็พี่คิมมีการแบบเพิ่มลูกเล่นลูกแอดลิบแล้วก็ไฮโน้ตตอนท่อนท้ายก็คือเพลงนิวรู้อยู่แล้วว่ามันร้องยากมากๆครับการที่พี่คิมทำออกมาในเวอร์ชั่นของพี่คิมเองนะครับมันแบบสุดยอดมากๆครับพี่คิม ครับขอบ ขอบคุณ คุณ มาก ครับจริงๆก็อยากจะบอกพี่เติ้ลว่าโชว์เนี้ยจะคุ้นๆถ้าคนเคยดูเรื่องนี้แล้วจะคุ้นๆว่าไอ้ถ้าผมเต้นจริงก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพี่เติ้ลเหมือนกันครับขอบคุณมากเลย ขอเสียงปรบมือด้วยครับ สุดยอดมากครับเพราะมาก คนต่อไปน้องโอมมาในเพลงเลี้ยงไข่เชิญรับชมครับ อยู่ดีๆก็มีอาการเจ็บตรงอกข้างซ้ายและทรมานน้ำในตาก็ไหลออกมาอย่างนี้เราก็บันจะชีพจรเป็นได้ไม่เคยสนหัวใจที่มีอาการไม่ค่อยจะดี คุณหมอคะอันที่จริงแล้วนะฉันไม่ได้มีใครฉันแค่ไม่มีใครเพราะยังรออยู่ทั้งใจคนไข้ครับปวดตรงนี้ใช่ไหมอันนี้เจ็บหน่อยนะเขาไม่ได้คิดอะไรอยากจะมาก็มาอยากจะหายก็หายมาทำให้ขาดไม่ได้เธอเลี้ยงไข้กันอย่างนี้ก็ปวดใจไม่หายสักทีอยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปวินิจฉัยหน่อยได้ไหมเก็บไว้คงเป็นโรคร้ายในใจป่วยก็อยากจะหายไวๆแต่ไม่หายไปได้ไหมคุณก็ปวดใจไม่หายสักทีอยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปวินิจฉัยหน่อยได้ไหมเก็บไว้คงเป็นโรคร้ายในใจป่วยก็อยากจะหายไวๆแต่ไม่หายไปได้ไหมคุณแต่ไม่หายไปได้ไหม ขอเสียงปรบมือให้กับน้องโอมโอ้โหมาฟังกับคอมเมนต์จากคณะกรรมการดีกว่าครับท่านแรกครับพี่เคครับ สวัสดีครับน้องโอมครับตอนแรกเราแบบเราเห็นคาแรคเตอร์เนาะเป็นหมอแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราก็มันเอะใจนิดนึงคือคุณสามารถเล่นแบบทำให้เราเอะขึ้นมาได้นิดนึงว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าแต่เราไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยจนสุดท้ายมันมีหมอตัวจริงเข้ามาเราเลยแบบอ๋อคุณไม่ใช่หมอนี่ ใช่ครับ นี่ซึ่งมันเซอร์ไพรส์มากนี่คือการแบบว่าทำให้เราแบบรู้สึกด้วยว่ามันไม่ได้แบบคุณไม่ได้มีคาแรคเตอร์เดียวซึ่งอันเนี้ยคือเราชอบมากครับผม ขอบคุณครับ พี่ออฟครับ ก็ชอบความมั่นใจของโอมนะครับรู้สึกว่าโอมมีความมั่นใจที่จะแสดงออกมามากๆเลยกับโชว์นี้นะครับแล้วก็คิดว่าดีมากๆที่โอมเอาจุดแข็งในส่วนของการแสดงมาประกอบกับโชว์นี้มันก็จะคล้ายๆมิวสิควลเนาะดูก็จะเพลินๆแต่ว่าในการร้องเนี่ยโอมก็มีพื้นฐานในระดับที่โอเคเลยก็รู้สึกว่าโอมสามารถพัฒนาต่อไปได้นะครับแล้วก็เราอาจจะต้องมี energy ขึ้นกว่านี้ในบางจุดเนาะมันจะทำให้โชว์มีจุดพีคตอนเนี้ยโชว์มันน่าดูแต่ว่ามันขาดจุดพีคที่จริงๆแล้วเนื้อหามันค่อนข้างที่จะให้เราพีคด้วยซ้ำเนาะครับตรงนั้นแหละฝากนิดนึงขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ เอาละครับมาที่ตัวแทนของพี่ๆเจน3ครับเชิญครับ ครับผมก็
พี่โอมก็ในการแสดงนี่ก็พี่โอมเป็นหมอที่น่ารักมากเลยครับ แล้วก็มีการแบบส่งอินเนอร์หรือว่าแบบภาษากายแบบว่าชัดมากครับพยายามที่แบบเล่นกับตุ๊กตาเล่นกับใจอะไรอย่างเงี้ยครับพอเห็นแล้วก็รู้สึกว่าอยากเป็นคนไข้เลย แต่ผมคิดว่ามีคนอยากเป็นคนไข้มากกว่าผมอีกครับ ห้องคนต่อไปน้องแพทจิมาในเพลงจะบอกเธอว่ารักชมเลยครับ Oh baby Oh และใครจะรู้รักที่มีอยู่เก็บในใจมาแสนนานเก็บมันอยู่จนล้นใจกับเธอนั้นอยู่สูงเกินไปไม่มีทางที่หัวใจมันจะได้พูดไปให้ฟังแค่ในนาทีนี้แค่ในตอนนี้โอ้มันเก็บไม่ไหวแล้ว Oh baby ให้เธอได้รู้ฉันบอกเธอว่ารักหมดไปทั้งหัวใจเธอได้ยินไหมยังมันไม่ไหวตั้งแต่แรกเจอและทุกครั้งแค่เพียงได้เห็นแววตาของเธอ Oh baby Oh baby แค่เพียงต้องการให้เธอได้รู้และทุกครั้งแค่เพียงได้เห็นแววตาของเธอ Oh baby Oh baby เพียงต้องการให้เธอได้รู้จะบอกเธอว่ารักหมดไปทั้งหัวใจ ขอเสียงปรบมือกับแพทจิผู้กล้าครับเชิญครับ หล่อมากวันเนี้ย ขอบคุณครับ เฮ้ยแต่งตัวหล่อมากครับ นานๆทีพี่กล้าจะชม การอยู่กับเปียโนแล้วเล่นอย่างเงี้ย ตอนแรกพี่รู้สึกว่าแพทจะมานั่งแล้วก็เล่นเปียโนแล้วร้องกลายเป็นว่าแพทสามารถแบบเพอร์ฟอร์แมนซ์บนเปียโนได้ แล้วก็มีจังหวะที่น้องหันมาแล้วก็เหมือนสื่อสารกับทุกคนด้วยรีแลกซ์มากดูมั่นใจมากๆ เก่งจริงๆอายุเท่านี้เองอ๋อ ครับ พี่ออฟครับ ก็จากที่เห็นแพทตั้งแต่ EP 2แล้วที่ร้องเพลงเนาะก็จะมีสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยว่าแพทมีความไม่มั่นใจในตัวเองแล้วก็เกรงมากๆเลย แต่ว่าวันเนี้ยเหมือนแพทได้ทำการบ้านฝึกมาอย่างดีพี่ไม่เห็นสิ่งนั้นจากแพทเลยในวันนี้นะครับ ก็อยากให้แพทแบบเก็บกำลังใจในวันนี้ไว้เนาะไปพัฒนาตัวเองในอนาคต แล้วก็เรื่องของเสียงของแพทมีเสน่ห์มากๆนะครับถ้าเกิดว่าแพทแบบพัฒนาต่อไปเรื่อยๆพี่ว่าแพทจะเป็นคนที่ร้องเพลงได้มีเอกลักษณ์มากๆเลยคนหนึ่งก็เนาะวันนี้พี่คิดว่าแพทน่าจะได้ความมั่นใจตัวเองไปพัฒนาต่อไปแน่นอนขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ออฟขอบคุณครับ มาที่ตัวแทนพี่ๆ Gen 3 ครับ เชิญครับ ครับก็ก่อนอื่นก็ขอชมน้องก่อนแล้วกันนะครับก็อยากจะชมน้องว่าวันนี้น้องทำออกมาได้ดีมากๆตั้งแต่วันแรกที่เจอแพทบอกว่าแพทไม่ได้มั่นใจในเรื่องเสียงตัวเองพี่อยากจะบอกว่าวันนี้แพทมั่นใจได้เลยว่าเสียงแพทดีมากๆแล้วก็แพทเอาคนดูอยู่จริง ขอบคุณครับพี่เจขอบคุณครั ขอบ เสียงปรบมือกับน้องแพทจิด้วยครับ
เราได้เห็นการเติบโตของน้องจริงๆ และผมเชื่อว่าณเวลาต่อจากนี้ไปน้องจะเป็นศิลปินที่ดีเช่นเดียวกันขอเสียงปรบมือให้กับน้องแพทจิด้วยครับ ครับ คนต่อไปน้องป๋อมาในเพลงฟีด ขอโทษนะมองมาทางนี้ไม่ทราบว่าเธอต้องการอะไร ดูทรงก็รู้ว่าเธอน่ะกำลังหวังอะไรใช่ไหม Are you lonely ชิวๆ baby take it easy ถ้าเหงาก็เชิญถ้ามีอะไรมาคุยกันตรงนี้ Hey เธอฉันก็รู้ว่าเธอคิดอะไรนะ Hey เธอฉันว่าเรามาเคลียร์กันมันเลยป่ะถ้าเธอชอบฉันก็พูดเลยฉันก็ชอบเธอนะพูดเลยก่อนโตกันแล้วจะมายึกยักลีลาเพื่ออะไรเธออย่าเพิ่งเข้าใจฉันผิดไปแบบนี้ไม่ได้เรียกว่าอ่อยแต่ปล่อยเธอไปคงเธอน่าเสียดาย Get set go Are you a good girl Cause I'm a bad boy. Your lips, my lips, your lips, play my lips, your lips, my lips. Come on, let's feel it. บรรยากาศเข้าใจนี้ลมเย็นพอดีนี้เธอไม่เริ่มกันตอนนี้คงไม่ทันแล้วนะ Get set goน้องป๋อฮะเรามาฟังดีกว่าว่าคณะกรรมการคิดเห็นยังไงกันบ้างพี่เคครับ มาพี่ปอครับเฮ้ยเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ค่อนข้างแบบเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าพอเห็นโจทย์เป็นเพลงฟีดเนี่ยแล้วเนื่องจากเรามีพาร์ทที่มันต้องทำเยอะมากๆอะมันเลยอาจจะมีหลุดความแบบไม่โฟลว์เท่าที่ควรอะไรเงี้ยถ้ามันทุกอย่างมันสบายกว่านี้แบบมั่นใจมากๆกว่านี้พี่ว่าโหละลายเละหมดเลยพี่บอกเลยนะครับผมอยากให้แบบมั่นใจมากๆขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พี่ออฟครับเชิญครับ ก็โดยรวมก็คือเพลิดเพลินมากกับโชว์นี้นะครับแล้วก็เห็นความตั้งใจแล้วก็ความพยายามของปอที่จะแบบพยายามที่จะฉีกมุมมองใหม่ๆของตัวเองสิ่งที่ทำอยู่อ่ะมันก็คือเป็นมาตรฐานที่ดีมากๆของปอแหละแต่ว่าพี่ว่าในอนาคตอ่ะพี่อยากให้ปอลองแบบหา energy ใหม่ๆอะไรบางอย่างอ่ะมาโชว์ให้ทุกคนดูครับ ครับ มาที่ตัวแทนของพี่ๆเจน3ครับเชิญครับ ครับน้องป๋ออันดับแรกต้องชมกันเลยนะครับว่าเก่งมากครับสุดยอดก็ขอชื่นชมในการคิดโชว์เพราะว่ารู้สึกว่าเราเองก็เป็นคนที่เวลาจะทำโชว์หรือทำอะไรเรารู้สึกว่าเรา appreciate กับการที่คนคิดดีเทลมาอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้โชว์ของป๋อมีไดนามิกเพิ่มขึ้นเยอะมากเราจะสังเกต reaction ของเพื่อนๆหรือกรรมการเองแบบจะอยู่กับป๋ออยู่ตลอดแล้วเราก็แค่คิดในใจว่าป๋อจะเสิร์ฟอะไรให้คนดูต่อแต่ว่าด้วยความที่ดีเทลมันเยอะเนาะ relax กว่านี้นิดนึงเราก็จะรู้สึกว่ามันน่าจะโฟล์กว่านี้แล้วมันก็น่าจะแบบทำลายล้างตรงนี้ได้มากกว่านี้อีกซึ่งก็คิดว่าพัฒนาต่อได้อีกแน่นอนครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องป๋อด้วยครับ คนต่อไปอูกับเพลง Bad Girl Like Youแค่เธอโทร
พร้อมจะไป Oh yeah ให้ฉันเป็นคนเลือกชุดที่เธอใส่ Oh yeah เพราะวันนี้มันจะไม่เหมือนเมื่อวาน Come on baby let's go เพราะคืนนี้เธอเป็นคนที่สำคัญ Bad girls like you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  ทำเป็นไม่รู้ว่าคืนนี้ฉันไม่อาจเสียเธอไป Bad girls like you Bad girls like you Bad girls like you I like bad girls like you สวยที่สุดในพาร์ตี้ใส่สีแดงประกบ your body เธอรู้ไหมว่าฉันต้องการเธอ oh อย่าทำให้ฉันต้องการเลย Cause it you Cause it youเข้ามาใกล้ชิดอีกสักนิดก็แทกให้มิดเธออย่าไปคิดว่าเขาจะเลีดเขาไม่เหมือนฉัน oh there's no way เธออยากได้ Gucci Fendi Prada Balenciaga ฉันแค่รอที่บอกฉันที่ tell me that you're ready ฉันไม่ได้มาบอก God damn are you crazy ฉันแค่อยากจะกอดฉันมามองที่ waistline คืนนี้ฉันไม่ waste time คืนนี้คงเป็น deadline fun until the daylight Bad girls like you Bad girl Bad girls like you Bad girls like you ทำเป็นไม่รู้ว่าคืนนี้ฉันไม่อาจเสียเธอไป Bad girls like you ที่สุดใน party Sexy your body I like bad girls like you ขอเสียงปรบมือกับโอ้มาคณะกรรมการครับ เริ่มต้นพี่เคครับ โอ้โห จริงๆไม่ต้องแทบไม่ต้องพูดอะไรคือข้างหลังเขาแบบ energy ของคนดูมันต่อหมดแล้วว่าแบบโชว์นี้มันแบบเติมเต็มความรู้สึกให้คนดูได้ขนาดไหนครับบอกมีเพลงเมื่อไหร่ผมขอทำท่าให้คนนี้ได้ไหมอ่ะแค่นั้นเลย โอ้ยครับโอ้โหพี่ออกครับ อ๋อพี่คิดว่าอู๋ได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างในตัวเองแล้วแหละอย่างที่พี่บอกอู๋เลยเว้ยอู๋แบบว่าแข่งมาแบบทั้งชีวิตแล้ววันเนี้ยพี่ได้เห็นอู๋ในเวอร์ชั่นที่เป็น the best เวอร์ชันของตัวเองจริงๆขอบคุณครับพี่ครับมาที่ตัวแทนของพี่ๆเจน3บ้างครับ เชิญครับ ครับผมโอ้โหโอ้ยกรี๊ดจนเสียงหายเลย คือรู้สึกว่าโอ้แบบส่ง energy มาให้แบบว่าคนทั้งฮอลเลยอ่ะรู้สึกว่าคือโอ้ชอบคิดว่าตัวเองไม่เก่งแต่ว่าพี่รู้สึกว่าโอ้เก่งมากเต้นไปด้วยร้องไปด้วยมันไม่ได้ง่ายอ่ะครับพี่ผมบอกเลยนะว่าการเต้นของน้องโอ๋เนี่ยทำให้ผมนึกถึง DMD Land 2 ที่ผมเต้นลักษณะท่าคล้ายกันเลยแต่นิดนึงซึ่งผมจะไม่ได้โชว์ในวันนี้ไม่ใช่โชว์แต่คือสิ่งที่ผมจะบอกคือเหมือนผมได้ดูโปรเฟชชั่นอลทำให้ผมดูอ่ะอันนี้คือโชว์ที่มันตราตรึงใจพี่มากพัฒนาต่อไปนะน้องโอ๋นะเก่งมากขอเสียงปรบมือน้องโอ๋ด้วยครับคนต่อไปน้องเซฟมาในเพลงเอ๊ะรับชมครับมองไปกี่ทีเธอชอบส่งยิ้มให้กันตลอดเจอกันกี่ทีเธอชอบเรียกฉันคนดีตลอดชอบมากอดชอบมาชมว่าเราน่ารักชอบมาหยอกชอบมาบอกว่าคิดถึงอยู่นะฉันว่ามี something น่าเลยเธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะเพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเว้นที่วางเอาไว้ต้องเป็นคนพิเศษของเธอเธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะเพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเว้นที่วางเอาไว้เลื่อนขึ้นไปเป็นแฟนของเธอเอะอะชอบเดินมากอดบอกคิดถึงตลอดนี่มันใช่ไหมพี่ลูกหัวเอาหน้ามาใกล้แล้วก็ยิ้มหวานใส่นี่มันใช่ไหมพี่
ชอบมากอดชอบมาชมว่าเราน่ารักชอบมาหยอกชอบมาบอกว่าคิดถึงอยู่นะฉันว่ามี something น่าเลยเธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะฉันว่ามันดูยังไงนะเพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้ตำแหน่งคนพิเศษของเธอเธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะฉันว่ามันดูยังไงนะเพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้เลือกขึ้นไปเป็นแฟนของเธอคนเดียว ขอเสียงปรบมือกับน้องเซฟมาถามที่ความรู้สึกของคณะกรรมการกันบ้างดีกว่าครับพี่ออฟครับ ครับก็อย่างที่ก็คือพี่ว่าเซฟก็ใช้ความน่ารักของตัวเองได้เป็นประโยชน์ได้ดีนะครับแต่ว่าพี่อย่างที่เห็นเลยก็คือเห็นความตื่นเต้นเห็นความเกรงของเซฟแต่ว่าอย่างที่บอกเนาะความเขาเรียกว่าไงเป็นครั้งแรกของเซฟจริงๆที่เพอร์ฟอร์แมนซ์แล้วก็เข้าใจว่าเซฟไม่ถนัดเต้นแต่ว่าในการร้องเพลงเนี่ยพี่เห็นน้ำเสียงที่ดีของเซฟนะครับตรงเนี้ยคิดว่าเซฟสามารถนำกลับไปพัฒนาในอนาคตได้เลยฝึกฝนเยอะๆนะครับคือหน้าตาเราน่ารักอยู่แหละคาแรคเตอร์เราชัดมากๆก็คลิปสิ่งนี้ต่อไปนะครับมาครับ ครับขอบคุณครับ มาครับพี่เคครับ เซฟเหมือนแบบซุปเปอร์สตาร์หลายๆคนที่แบบว่าจุดแรกเริ่มเป็นแบบเนี้ยคือความน่ารักของคุณมันทำให้โชว์ที่มันผิดพลาดหรือมันไม่ดีอะไรเงี้ยมันไม่รู้สึกแย่อะไรเลยมันรู้สึกแบบอยากเอาใจช่วยอยากให้คุณแบบทำมันออกมาได้ดีอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากๆนะครับพี่เลยอยากให้เราแบบคีปตรงนี้ไว้ไม่ว่าข้างหน้าเราจะต้องเจอกับบททดสอบอะไรที่ยากมากกว่านี้อยากให้แบบจำโมเมนต์ตอนเนี้ยที่เรามีความสุขกับการได้ทำโชว์ของเราแล้วก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยพี่เชื่อว่าคนดูทุกคนรอเชียร์วันที่เซฟจะเฉิดฉายแบบอย่างที่เซฟเป็นสู้ๆครับขอบคุณ มาที่ตัวแทนของพี่ๆเจน3ครับ ครับผมก็อยากจะชมเซฟว่าเซฟทำเก่งมากๆเลยรู้สึกว่าโชว์นี้มันน่ารักมากๆเลยแบบด้วยความที่เซฟแบบโชว์ความน่ารักออกมาโชว์ความดื้อออกมาแล้วก็แบบโชว์ความซนนะผมรู้สึกว่ามันเป็นที่ซนมากๆเลยครับก็รู้สึกว่าเซฟมีเสน่ห์มากๆเลยนะในโชว์นี้แล้วเซฟใช้สายตาแบบได้ดีมากใช้คอนแทคได้ดีมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราเก่งนะเอาจริง ขอบคุณครับชื่นชมรอดูการเติบโตของเรานะครับขอบคุณมากน้องเซฟขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้น้องเซฟด้วยครับคนสุดท้ายน้องเจเจมาในเพลงฤดูของเธอเชิญรับชมครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ดูมันดีบาร์นะครับในที่นี้มีใครที่กำลังมีความรักอยู่ไหมครับถ้าทุกคนกำลังมีความรักอยู่ผมมีเพลงหนึ่งที่อยากจะมอบให้กับทุกคนครับผมเพลงนั้นมีชื่อว่าฤดูของเธอครับ ต่อให้ฤดูหนาวพัดผ่านมาก็ไม่มีวันไหนเลยสักคราที่ใจของฉันนั้นแปลเปลี่ยนยังคงเก็บไว้นาฬิกาที่แขวนไว้บนเตียงยังคงเป็นเสียงเธอจะแดดหรือพายุหนักแค่ไหนก็ไม่เคยจะกลัวอะไรเข้ามาพายุที่ซัดพัดเข้ามาเดี๋ยวก็ผ่านไปแต่ฉันจะรอตรงนี้ทุกเวลาไม่เคยไปไหนฝ่าฝนกระซิบบอกไปฝากดาวและบนฟ้าที่ลอยมากมายจากนี้และตลอดไปให้เธอได้รู้เอาไว้ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้งพูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอย่างหมื่นทีให้ราตรีนี้เป็นพยานดาวนับล้านว่าฉันจะมีแค่เธอมีแค่เธอไปแสนปีจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้งพูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันจากนี้และนานเท่านานสัญญาต่อให้เข้าฤดูไหน
ฉันก็อยู่ฤดูของเธอที่ดำ I'm here in your season one look อยู่ที่ดำ I'm here in your season ohนานแค่ไหนฉันก็จะยืนอยู่ข้างเธอสบตากันทุกครั้งที่ได้พบเธอต่อให้เข้าฤดูไหนใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอ ขอเสียงปรบมือกับน้องเจเจเอาละครับมาที่คณะกรรมการกันบ้างดีกว่าพี่ออฟครับ เจเจเป็นคนที่มีพื้นฐานการร้องเพลงที่แบบว่าดีอยู่แล้วนะครับแบบว่าเสียงพุ่งแล้วก็น่าฟังนะครับแล้ววันนี้ก็ชอบการครีเอทในการเปิดโชว์ของเจเจมากทำให้เหมือนว่าเราต้องเข้าไปอยู่ในร้านหนึ่งที่เจเจกำลังร้องเพลงนะครับเห็นถึงความตั้งใจที่เจเจจะสื่อ energy ของเนื้อหาเพลงนี้ออกมาแต่สำหรับพี่พี่แอบรู้สึกว่า energy วันนี้ของเจเจแอบน้อยไปหน่อยในการที่จะสื่อสารเพลงรักเพลงนี้เนาะแต่โดยรวมแล้วก็คือตามมาตรฐานเจเจเลยขอบคุณครับ รูกาครับ เสียงของเจเจอ่ะมันเหมือนดังอยู่ในหูพี่อะแล้วมันก็เหมือนมันสื่อสารอะไรบางอย่าง แล้วมันทำให้แบบเราไหลแล้วก็รู้สึกว่าร้องเพอจังอยากฟังอีก มันก็เลยรู้สึกว่า2 นาทีเมื่อกี้มันดูน้อยไปเลย แล้วอยากรู้อีกว่าเขากำลังจะเล่าเรื่องอะไรต่อนะพี่ก็คิดว่าถ้าเรา energy ไปมากกว่านี้อีกก็อาจจะทำให้เข้าถึงใจคนมากกว่านี้อีกแต่โดยรวมแล้วก็คืออยากฟังอีก ขอเสียงปรบมือด้วยครับมาที่ตัวแทนของพี่ๆ Gen 3ครับเชิญครับ โอเคครับแล้วคุณเจก็โดยรวมก็ถือว่าร้องดีเลยนะครับผมรู้สึกว่าเสียงพุ่งมากเลยแล้วก็ชอบในการแบบว่าครีเอทโชว์ด้วยแบบที่แบบโอ้แบบเข้าไปนั่งในร้านนี่ดีแล้วก็รู้สึกว่าผมรู้สึกว่าวันนี้เจหล่อมากใช่ปกติแบบผมเห็นแต่มุมแบบตลกเล่นมุกไงแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าแบบเจหล่อเท่ร้องเพลงพอซะด้วยตรงนี้ และจบเป็นที่เรียบร้อยครับกับการแสดงเดี่ยวของน้องๆ Gen 4 ทั้ง 8 คนครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับแต่การแข่งขันภารกิจของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเรายังมาแข่งขันกันต่อในช่วงของ Partner Stage ครับซึ่งน้องๆได้ทำการ Match Partner เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเพราะเราจะตามหา Best Partner และรางวัลของ Best Partner ก็คือได้เป็นคู่นักแสดงนำของซีรีส์ในบ้านดูบันเทิงครับตอนนี้ทุกท่านคงพร้อมแล้วและโชว์แรกของ Partner Stage ครับเน็ตเจเจครับเชิญรับชมเลยครับ ไม่ต้องบอกฉันถึงวันที่ลายผ่านไม่ต้องบอกฉันว่าเคยมีใครคนไหนยังไงถ้าเพื่อฉันพลาดบังเอิญฉันถามเธอไปเธอก็ไม่ต้องตอบฉันเลยแต่ฉันคนนี้ก็มีที่พลาดเพียงใช่ว่าชีวิตจะดีจะงามสักเท่าไรไม่อยากให้ถามมันไม่น่ารู้เท่าไรไม่ใช่เรื่องจำเป็นของเราวันมันคืนย้อนมาไม่ได้และวันพรุ่งนี้ยังไม่รู้แต่ฉันพร้อมจะอยู่ฉันพร้อมจะตายเพื่อรักคำเดียวไม่ว่าเธอจะใครเป็นใครจะผ่านอะไรมาขอจงอย่าเป็นกังวลนี่คือคนของเธอ
คืนที่เลยผ่านทำให้ใจของเธอติดทุกคนเคยมีอดีตและมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดถ้าเธอกลัวฉันเองจะกอดไว้ไม่ให้ใครมาทำร้ายเพราะคนที่อยู่ตรงนี้จะเป็นคนของเธอตลอดไปไม่ว่าไปทางไหน going everywhere แม้ว่าซ้ายและขวาทางที่ไปจะจบลงที่เธอแม้ว่าอยากออกไปตามทางแต่สุดท้ายมันก็วนกลับมาที่เธอแม้ว่าไม่รู้ปลายทางจะเป็นไงหรือว่าสุดท้ายจะเป็นไง but I don't care I just still love you วันยังคืนย้อนมาไม่ได้และวันพรุ่งนี้ยังไม่รู้แต่ฉันพร้อมจะอยู่ฉันพร้อมจะตายเพื่อรักคำเดียวไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใครจะผ่านอะไรมาขอจงอย่าเป็นกังวลนี่คือคนของเธอไม่ว่ามันจะเกิดอะไรต่อจากนี้ไปฉันจะอยู่ดูแลเธอด้วยคำว่ารักด้วยใจไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใครจะผ่านอะไรมาขอจงอย่าเป็นกังวลเธออย่ากังวลนี่คือคนของเธอไม่ว่ามันจะเกิดอะไรต่อจากนี้ไปฉันจะอยู่ดูแลเธอจะรักเพียงเธอไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใครจะผ่านอะไรมาขอจงอย่าเป็นกังวลนี่คือคนของเธอไม่ว่ามันจะเกิดอะไรต่อจากนี้ไปฉันจะอยู่ดูแลเธอด้วยคำว่ารักด้วยใจ ขอเสียงปรบมือให้กับเนทเจเจอุ้ยหยดสุดท้ายครับเกือบแล้วนะฮะถามความรู้สึกหน่อย เป็นยังไงบ้างครับ ทั้งน้องเนทแล้วก็น้องเจเจเลยครับ ครับผมก็เอาจริงๆตื่นเต้นมากไม่คิดว่าตอนสุดท้ายจะเป็นแบบไหน คือโชว์นี้ก็รู้สึกว่าเราได้ช่วยกันคิดแหละว่าแบบเพลงที่เราทั้งคู่ได้ฟังเราเลยตัดสินใจเลือกเพลงนี้มาแล้วก็ทำโชว์ออกมาให้เหมือนกับสื่อการที่เราได้มาเจอกันด้วย ผมรู้สึกว่าผมเหมือนเป็นคนละคนกับคนที่โชว์ไปเมื่อกี้เลยครับที่เป็นโชว์เดี่ยวคือเหมือนกับว่าพอมีพี่เดทมาเป็นพาร์ทเนอร์กับโชว์เราแล้วแบบมันทำให้เราเป็นอีกคนได้เลยครับมันช่วยทำให้โชว์มันเติมเต็มจริงๆครับผมขอบคุณมากครับ โอ้โหสิ่งที่ผมเห็นเลยคือความสบายใจ สิ่งหนึ่งเลยที่สัมผัสได้จากน้องเน็ตคือคนที่ส่งอารมณ์ไปดีมากๆส่วนน้องเจเจคือคนที่รอคอยคนนี้แหละแล้วมันเห็นถึงความสบายใจในโชว์นี้มากๆขอเสียงปรบมือให้กับน้องเน็ตและเจเจด้วยครับขอบคุณครับเรามาต่อกันที่คู่ต่อไปครับน้องตีตีและน้องป๋อครับมีคำถามที่ฉันเก็บไว้ด้วยสายตาถ้าเธอไม่รู้บอกให้เธอรู้เลยดีกว่าเธอมีใครในใจบ้างไหมที่แล้วมาบอกให้ฉันรู้ถ้าฉันไม่รู้มันก็ยังคาฉันรู้ว่าเธอก็คงไม่ค่อยจะแน่ใจแบบกลัวฉันจะมีแค่แล้วเปล่าเล่นทายใจอยากให้เธอพิสูจน์ถ้าใจเธอนั้นยังว่างอยู่ให้ฉันเข้าไปดูฉันจะได้รู้ว่าข้างในใจเธอนั้นมันจะมีฉันบ้างไหมถ้าเธออยากจะลองก็แค่เข้ามาทำอะไรดีกว่าแค่มองตาให้ฉันได้รู้ที่ได้ไหมว่าข้างในนั้นมีใครอยู่knock who is there
อยากจะพิสูจน์เมื่อมันจะมีอะไรบางอย่างที่คอยมาดึงดูดร่างกายมันอ่อนร้างแบบว่าหมดคำพูด Whenever you are around everything is so good and that's so good แค่มีเธออยู่ใกล้ถ้าเธอไม่ว่าอะไรช่วยเปิดประตูให้หน่อยได้ไหม It's gonna be alright I'm not the kind of guy ถ้าเธอไม่มีใคร Give me a try ฉันรู้ว่าเธอก็คงไม่ค่อยจะแน่ใจแบบกลัวฉันจะมีแค่แล้วเปล่าเล่นทายใจอยากให้เธอพิสูจน์ถ้าใจเธอนั้นยังว่างอยู่ให้ฉันเข้าไปดูฉันจะได้รู้ว่าข้างในใจเธอนั้นมันจะมีฉันบ้างไหมถ้าเธออยากจะลองก็แค่เข้ามาทำอะไรดีกว่าแค่มองตาให้ฉันได้รู้ที่ได้ไหมว่าข้างในนั้นมีใครอยู่ Knock knock who is thereแต่มันก็คิดเรื่องเธออยู่ซ้ำๆจริงๆก็รออยู่มา play the game play the game play the game ถ้าใจเธอนั้นยังว่างอยู่ให้ฉันเข้าไปดูฉันจะได้รู้ว่าข้างในเธอนั้นมันจะมีฉันบ้างไหมถ้าเธออยากจะลองก็แค่เข้ามาทำอะไรให้ดีก็แค่มองตาให้ฉันได้รู้ที่ได้ไหมว่าข้างในนั้นมีใครอยู่Knock knock who is there ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับตีตีปอโอ้โหหายเหนื่อยหรือยังตอนนี้สุดยอดมากเอาละถามความรู้สึกก่อนเลยหลังจากโชว์เสร็จรู้สึกยังไงบ้างตีก่อนครับเต้นด้วยครับผมก็รู้สึกว่าสนุกดีครับรู้สึกว่ารีแลกซ์แล้วก็แบบได้แลกเปลี่ยนเนื้อที่ดีคือจากที่เราได้เห็นนี่คือโชว์ที่สดใสมากๆและมันมีเคมีบางอย่างที่อยู่ในโชว์นี้ซึ่งผมเชื่อเลยว่าคนดูทุกคนก็รู้สึกเหมือนกันผมอยากให้ทั้งสองคนคีปเคมีนี้เอาไว้ให้ดีนะมันคือสิ่งที่ดีมากๆขอเสียงปรบมือให้กับตีและน้องปอด้วยครับมาที่โชว์ต่อไปครับน้องลาเต้และน้องคิปครับวอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไปจากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกลสุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไปวอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึงฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภาสุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึงได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่งหัวใจพี่แทบจะตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้องแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุดทางดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดูดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึงฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภาสุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึงได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่งหัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง
จะทำอะไรนะบ๊ายบายทำอะไรนะ ตกใจไม่ใช่ตกใจ และนี่คือลาเต้คิง ขอบคุณครับ รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกสนุกครับ รู้สึกเอนจอย นี่สินะที่เขาเรียกว่าได้ทำงานกับคนที่เราอยากทำงานด้วย พี่ออฟใช่ไหม ใช่ครับ พี่ออฟ ใช่ อ๋อใช่ครับ นี่เขาคือนิสัยของชีวิตจริงนะ คือน้องลาเต้แบบมีความแบบเขินแต่พยายามปัดออกไปตลอดเลยลาเต้ครับ รู้สึกยังไงบ้าง ก็ตื่นเต้นครับก็เป็นโชว์ที่พวกเราตั้งใจทำแล้วก็นั่นแหละครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับก็มีความสุขที่ได้ทำกับเขา ผมสรุปยังไงดีฮะอย่างเงี้ย หยอกนะฮะต้องบอกก่อนอันนี้คือส่วนตัวนะ อันนี้ส่วนตัวนะครับ ผมชื่นชม น้องลาเต้มีความเป็นนี่คือชีวิตจริง ผู้ชายจริง ๆ เป็นอย่างนี้นะ ผมพูดได้เลย เวลาจะรู้สึกอยากจะชอบใคร หรือรู้สึกอยากจะสัมผัสใครสักคนหนึ่งอ่ะมันจะมีความแบบจะจับตัวดีไหมจะเริ่มก่อนดีไหมคือมันคิดเยอะไปหมด ซึ่งผมรู้สึกว่านี่คือการแสดงที่ธรรมชาติเพราะเหมือนเขาไม่ได้แสดงเลย อันนี้ผมพูดนะจากใจตัวผมนะมันทำให้ผมรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นเคมีที่เข้ากันและน่ารักมากๆส่วนน้องคิมก็ทำได้ดีมากๆเช่นเดียวกันขอเสียงปรบมือให้กับลาเต้คิมเรามาที่คู่ต่อไปครับอูเซฟครับจำได้ไหมดอกไม้ดอกนั้นที่ฉันปลูกมันกับเธอเมื่อวันที่เราอยู่ข้างกันฉันดูแลดีในทุกวันแต่มันจะสวยเป็นพิเศษเมื่อตอนที่ฝนพรำจำได้ไหมอะไรที่เราชอบทำด้วยกันเมื่อวันที่เธออยู่กับฉันยังทำแบบเดิมในทุกวันแต่มันไม่เห็นมีความสุขเมื่อเราต้องใกล้กันฝันฉันก็ซ้ำๆทุกวันมีเพียงภาพเธอในนั้นได้แค่รอและรอวันที่ดอกไม้จะบานอีกครั้งมิ้นคิดถึงเธอแล้วเธอรู้สึกได้หรือเปล่าคนที่คิดถึงเธอนั่งมองฟ้าและคิดถึงวันเก่ากี่ราตรีที่เลยผ่านแต่ละคืนฉันยาวนานทุกนาทีมันนานในชั่วนิรันดร์มิ้นคิดถึงเธอเขามีแค่เธอยามตื่นแล้วฟ้าทรมานเหลือเกินเมื่อไรจะวันนั้นวันที่เธอจะกลับมาวันที่ได้อยู่ข้างกันดอกไม้ที่รอฝนก็เหมือนคนทางนี้ที่รอเธอ Wake up in the morning ก็เป็นแบบเดิมในทุกเช้าใช้ชีวิตอีกวันและอีกวันไปด้วยความเหงาคิดยังคิดแค่เพียงแต่เรื่องเราแต่ไม่รู้ว่าเธอจะเป็นบ้างหรือเปล่า Baby I don't wanna know you ที่ไหนก็แค่ในบางเวลาที่ฉันได้กลิ่นดอกไม้สมองมันยังเข้าใจว่าเธอยังยืนอยู่ทางซ้ายที่ใต้สำนึกบอกว่าเธอไม่ไปไหน Every time I think about you ฉันทรมานแบบที่เธอไม่เคยรู้ฝันฉันก็ซ้ำๆทุกวันมีเพียงภาพเธอในนั้นได้แค่รอและรอวันที่ดอกไม้จะบานอีกครั้งมิ้นคิดถึงเธอแล้วเธอรู้สึกได้หรือเปล่าคนที่คิดถึงเธอนั่งมองฟ้าและคิดถึงวันเก่ากี่ราตรีที่เลยผ่านแต่ละคืนฉันยาวนานทุกนาทีมันนานในชั่วนิรันดร์มิ้นคิดถึงเธอเขามีแค่เธอยามตื่นแล้วฟ้าทรมานเหลือเกินเมื่อไรจะวันนั้นวันที่เธอจะกลับมาวันที่ได้อยู่ข้างกันดอกไม้ที่รอฝนก็เหมือนคนทางนี้ที่รอเธอแล้วเธอรู้สึกได้หรือเปล่าคนที่คิดถึงเธอนั่งมองฟ้าและคิดถึงวันเก่ากี่ราตรีที่เลยผ่านแต่ละคืนฉันยาวนานทุกนาทีมันนานในชั่วนิรันดร์
และขอเสียงปรบมือให้กับโอเซฟอุ้ยโอ้โห เป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกของการที่เราได้โชว์ไปเมื่อสักครู่นี้อูครับ ก็รู้สึกเขินนะครับ แล้วก็ใจเต้นใช่แบบผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ที่ผมได้แบบโชว์ร่วมกับน้องอะไรนี้ผมรู้สึกอินไปกับโชว์แล้วก็อินไปกับน้องรู้สึกเราแบบซิงค์กันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อย่างแรกเลยตื่นเต้นครับ แล้วก็จริงๆเซฟก็ค่อนข้างที่จะเครียดมากตั้งแต่แรกเราก็มีพิวที่แบบเข้ามาคอยช่วยสอนเซฟแบบคือให้กำลังใจตลอด คือเซฟก็แบบกลัวทำออกมาได้ไม่ดี ก็รู้ว่ามันมีแผลแต่เราหลายคนก็ทำมันผ่านไปได้ ต้องบอกว่านี่คือโชว์คู่อีกหนึ่งโชว์ที่น่าสนใจมากๆอย่างที่น้องๆบอกครับเป็นโชว์ที่เราได้เห็นทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่เป็นแผลของน้องๆเนาะแต่สิ่งที่น่าสนใจคือทั้งสองคนเขารักษาแผลนั้นด้วยตัวของเขาเองมันทำให้เราได้เห็นครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนที่คอยอยู่เคียงข้างมันสามารถทำให้โชว์นี้ออกมาดีได้แล้วก็เพอร์เฟกต์ได้เช่นเดียวกันขอเสียงปรบมือให้กับน้องอู๋และน้องเซฟด้วยครับขอบคุณครับเอาเลยครับผมเรามาที่คู่สุดท้ายครับน้องจิมมี่และน้องโอมครับที่สะท้อนแสงจันทร์วันเพ็ญโดดเดี่ยวกับความเหงาอยู่กับเงาที่พูดไม่เป็นฟังเพลงเดิมๆที่เรารู้จักแต่ไม่รู้ความหมายของมันหากฉันจะหลับตาลงสักครั้งเพื่อพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์หากความรักเกิดในความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกันปฏิทินไม่บอกคืนและวันอย่างที่ฉันไม่เคยต้องการแค่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอทวนเรื่องราวต่างๆทุกๆครั้งที่ฉันตื่นนอนบทกวีไม่มีความหมายฉันงมงายสวดมนต์ขอพรหากจะมีโอกาสอีกคนจะรายมนต์กับสายน้ำจันทร์เพื่อจะได้หลับตาลงสักครั้งเพื่อพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์หากความรักเกินในความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกันปฏิทินบอกคืนและวันอย่างที่ฉันไม่เคยต้องการแค่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกันปฏิทินไม่บอกคืนและวันแต่ที่ฉันไม่เคยต้องการแค่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความ
ที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอยังไงลุกเกี่ยวโกงเลย ขอพูดคุยสักเล็กน้อย หลังจากโชว์นี้ผ่านไป ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ ก็รู้สึกโล่งมากครับ สุดท้ายเป็นโชว์สุดท้ายด้วยนะครับ ครับ แล้วก็รู้สึกว่าอย่างที่เราก็ยังยืนยันคำเดิมมาแสดงมาเล่นให้สนุกทำกิจกรรมให้สนุก แล้วก็ทำเต็มที่ให้ได้มากที่สุดครับ ก็ยึดตามคำพี่จินนี่เหมือนกัน ก็พยายามทำให้มีความสุข แล้วก็เอนจอยกับทุกโมเมนต์ที่เราได้ซ้อมได้ร้องเพลงแล้วก็ได้แสดงด้วยกันก็มีความสุขมากๆครับผมเหมือนกันครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ สิ่งที่เราสัมผัสได้นะครับจากทั้งสองท่าน ผมไม่รู้สิณวินาทีที่ผมนั่งอยู่เรารู้สึกขนลุก มันเป็นความรู้สึกที่ทุกคีย์เวิร์ดทุกการร้องเพลงของทั้งสองคนเนาะมันมีความหมายทุกคำพูดเลยที่พูดออกมาผมรู้สึกว่าโชว์เนี่ยมันเป็นโชว์ที่ไม่ต้องมีอะไรเยอะเลย ไม่ต้องทำอะไรให้มันยิ่งใหญ่เลย แต่มันกลมกล่อมมากๆขอบคุณน้องจิมมี่น้องโอมมากๆครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเราให้คณะกรรมการได้ทำการลงคะแนนครับเพื่อทำการตัดสินครับ และตอนนี้นะครับน้องๆก็ได้แข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงคณะกรรมการก็ลงคะแนนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันครับเราขออนุญาตรีแคปสักเล็กน้อยครับในแคมเปญที่2น้องเจเจได้การการันตีแล้วนะครับว่าได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์กี่หมื่นฟ้าครับขอเสียงปรบมือด้วยครับแต่วันนี้ผมมีรางวัลพิเศษซึ่งรางวัลนี้เกิดจากการโหวตของเพื่อนๆภายในบ้านทุกคนกับรางวัล Best Friendship ครับใครที่มีคะแนนสูงสุด2ลำดับแรกคุณจะได้สิทธิ์ในการเลือกเพื่อน1คนไปทริปสุดพิเศษที่ทางรายการเราเตรียมไว้ให้ครับจะประกาศจากลำดับที่2ก่อนนะครับผู้ที่ได้รางวัล Best Friendship ลำดับที่2ได้แก่ โอเครางวัล Best Friendship ที่ผมอยากให้นะครับ รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเขาครับที่พร้อมจะมอบให้กับทุกคนเสมอ แล้วเขาก็คอยเทคแคร์เรามากๆเลย อยากให้เขาได้รางวัล ขอแสดงความยินดีกับน้องเจเจครับฉันว่าเราก็มองกันดีทุกวันนะเหมือนหัวใจของเราตรงกันจนวัน เรามาต่อที่ลำดับที่1ครับที่มีคะแนนโหวตเยอะที่สุดจากเพื่อนๆที่อยู่ในบ้านผู้ที่ได้ Best Friendship ได้แก่ เป็นคนที่ดูแลทุกคนดีมาก เปิดรับทุกคนที่จะเข้าไปหาเขาอะไรเงี้ยครับ ทีทแล้วก็คอยแบบใส่ใจน้องๆทุกคน ใจดีคอยช่วยทุกอย่างเลยครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องคิมครับเอาละครับต้องบอกว่านี่คือรางวัลพิเศษที่ทางรายการของเรามอบให้นะครับทั้งน้องคิมและน้องเจเจนะครับในการเลือกเพื่อน1คนไปทริปสุดพิเศษที่ทางรายการเราจัดเตรียมไว้ให้เอาล่ะรางวัลต่อไปเป็นรางวัล Best Performance ย้ำเรื่องรางวัลอีกรอบนะครับรางวัลสำหรับ Best Performance ครับคือการการันตีผลงานเพลงภายใต้ค่าย DMB Music ครับผมจะประกาศ3รายชื่อที่มีคะแนนสูงสุดโดยไม่เรียงลำดับเมื่อประกาศปุ๊บให้เดินขึ้นมาข้างหน้า1 ก้าวและผู้ที่ทำคะแนนติด1 ใน 3ของ Best Performance ได้แก่น้องเป๋าครับเชิญครับ
และคนที่สองครับ ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับน้องอูอูครับ เชิญครับ และคนสุดท้ายครับ ที่ทำคะแนนได้ติด1 ใน 3 ของ Best Performance ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับน้องพัชจิครับ ทั้ง 3 ท่านนี้ครับคือผู้ที่ทำคะแนนได้ดีในภารกิจนี้ และภารกิจก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเราจะรีแคปกันสั้นๆน้องป๋อนี่คือผู้ที่เคยชนะภารกิจมาแล้วถึง2 ครั้งน้องอูเข้ารอบหลายๆครั้งได้เป็นถึงรองชนะเลยแต่ยังไม่เคยชนะภารกิจแม้แต่ครั้งเดียวเลยวันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขามากๆนะครับและอีก1 ท่านคือม้ามืดของเราน้องแพทจิครับผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าสิ่งที่เราทำมาตลอดก่อนหน้านี้จะเพียงพอสำหรับชัยชนะในครั้งนี้หรือเปล่าถึงเวลาแล้วครับผมจะประกาศ Best Performance ผู้ที่ทำคะแนนได้ดีที่สุดได้แก่ขอแสดงความยินดีกับน้องอูและนี่คือรางวัล Best Performance นะครับที่ต้องบอกว่าเหมาะสมจริงๆครับโอ้คือคะแนนทุกคนนี่คือสูสีกันมากแต่วันนี้ต้องให้น้องอูจริงๆครับ ก็ขอบคุณพี่เคครับขอบคุณพี่ออฟขอบคุณพี่ก้าขอบคุณพี่ๆเจน3เจน2แล้วก็เจน1ทุกคนนะครับก็กูจะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆครับจะไม่หยุดพัฒนาแน่นอนแล้วก็จะเรียนรู้สิ่งต่างๆให้สมกับที่ว่าได้รางวัลนี้มาครับ ขอเสียงปรบมือให้น้องอูด้วยครับและรางวัลต่อไปครับ Best Partner ขออนุญาตเรียนเชิญพี่ๆทั้ง4 คนครับขึ้นมาบนเวทีนะครับและรางวัลสุดท้ายครับ Best Partner สำหรับผู้ที่ชนะจะได้เป็นคู่นักแสดงนำซีรีส์ของค่ายดูมันดิครับก่อนที่จะประกาศอยากจะพูดอะไรกับน้องๆสักหน่อยครับเชิญครับ ขอรีแคปสั้นๆทีละคู่แล้วกันกับสิ่งที่เห็นนะครับคู่เนเจเจสำหรับโชว์ในวันนี้พี่รู้สึกว่าเราเลือกเพลงได้ดีนะครับผมมันทำให้พวกเราแบบเข้าไปอยู่ในเนื้อหาของเพลงได้ดีเลยแต่ว่าอาจจะจูนกันช้าไปนิดนึงสำหรับโชว์ที่ได้ออกมานะครับแต่ว่าพอจูนติดแล้วเนี่ยคือพี่เห็นเคมีที่ดีของพวกเราทั้ง2 คนมากๆนะครับก็อนาคตทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าเรามีซีรีส์อะไรในมือก็อยากให้ทำให้เต็มที่และให้ดีที่สุดนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวลุ้นก่อนว่าจะเป็นยังไงต่อไปคู่ที่2ตีตีกับป๋อหรือว่าป๋อตีตีก็ไม่รู้นะครับก็เป็นคู่ที่ทำเพอร์ฟอร์แมนซ์ออกมาได้เขาเรียกว่าไงได้ลงตัวเพราะว่าจะมีสกิลทั้งคู่ด้วยแต่ก็ยังมีความใหม่ในบางอย่างมากๆที่ทั้ง2 คนต้องนำไปพัฒนาเหมือนกันเรา2 คนได้รางวัล KBD ไปละตอนพาร์ทการแสดงเนาะแปลว่ามันก็เป็นจุดตั้งต้นที่ดีต้องนำไปพัฒนาต่อทั้งคู่รู้ว่าทั้งคู่มีดีอะไรแล้วจะมาโชว์อะไรแล้วจะไม่พยายามทำอะไรพี่ก็รู้สึกเป็นโชว์ที่ค่อนข้างสมบูรณ์สำหรับพี่นี่ครับลาเต้คิมเป็นคู่ที่พี่เอาใจช่วยมากๆทุกคนเอาใจช่วยมากๆเห็นความธรรมชาติของทั้ง2 คนที่เขาเรียกว่าไงมันธรรมชาติจริงๆมันไม่ได้ดูพยายามจะทำอะไรเกินตัวตนของน้อง
เห็นถึงเคมีของทั้งคู่จริงๆนะครับจากโชว์นี้ แต่ทั้งคู่ต้องพัฒนาในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของความเสถียรของการเพอร์ฟอร์มให้มากๆเรามีจุดตั้งต้นที่ดีแล้วแต่ว่าในเรื่องของการทำงานพี่ก็อยากให้พวกเราทั้งสองคนน่ะ keep energy แบบนี้และประกอบกับการที่พัฒนาความสามารถตัวเองความเสถียรตัวเองก็เดี๋ยวมาเราลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงส่วนปู่เซฟนะครับสำหรับโชว์ในวันนี้อย่างที่เซฟบอกแหละดีใจที่เซฟก็รู้ว่าแบบว่าเราอะยังมีแผลบางอย่างอยู่การที่เราได้รู้ตัวเองแล้วพูดออกมานั่นคือสิ่งที่ดีนะเพราะมันจะทำให้เราพัฒนาตัวเองส่วนอู๋เองก็การันตีและ best performance เพราะว่าอู๋เป็นคนที่มีความสามารถมากสิ่งที่ทั้งคู่สองคนควรจะช่วยกันก็คือการดึงศักยภาพออกมาให้มันเท่ากันให้ได้มากที่สุดในอนาคตขอบคุณครับ สุดท้ายและจิมมี่โอมนะครับทั้งคู่เป็นคู่ที่มีความสามารถแล้วก็มีประสบการณ์มาในระดับหนึ่งเลยแล้ววันนี้ก็ได้แสดงออกให้เห็นเลยว่าโอเคคนที่มีประสบการณ์เป็นยังไงจิมมี่พี่ก็รู้สึกว่าจิมมี่ก็เป็นจิมมี่คนใหม่จริงๆจากรายการนี้นะครับแล้วก็ได้เห็นการพัฒนาของจิมมี่ในเรื่องของการร้องเพลงด้วยซึ่งนี่เป็นสิ่งที่พี่แบบว่าประทับใจตัวโอมเองก็มีความสามารถมากๆนะครับแล้วก็มีพื้นฐานในสกิลในหลายๆอย่างที่แบบเขาเรียกว่าเป็นคนมีมาตรฐานถึงมาตรฐานทุกอย่างสองคนนี้แสดงออกมาพี่ก็รู้สึกว่าพี่ชอบนะทุกคนก็ชอบแต่สิ่งที่อาจจะเพิ่มเติมเนาะอาจจะเป็นเรื่องของความรีแลกซ์บางอย่างพอเราทั้งคู่เก่งมากๆทั้งสองคนมันอาจจะอยากจะมีอะไรโชว์เต็มไปหมดในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของอะไรมันอาจจะทำให้ลืมดึงพวกเราเข้าไปในบางส่วนในบางพาร์ทแพทกับริวจินนะครับก็อาจจะไม่ได้เป็นพาร์ทเนอร์กัน มองหน้ากันเฉย ก็คือขอทีละคนนะริวจินเองต่อให้ตอนนี้เราจะไม่มีพาร์ทเนอร์นะครับก็อาจจะไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญหรอกในช่วงเวลานี้นะครับผมแต่มั่นใจได้เลยในวิชวลของตัวริวจินเองหรือความสามารถพื้นฐานของริวจินเองมันสามารถพัฒนาได้มั่นใจออกมาไม่ต้องกลัวส่วนแพทนะครับแพทได้พี่ว่าแพทได้รับรางวัลแล้วแหละจากการที่ได้มายืน1 ใน 3มันทำให้เห็นว่าคนนี้มีพัฒนาการมีความตั้งใจก็เก็บสิ่งนี้ไว้อย่าหยุดพัฒนาการที่เราขึ้นมาได้ตรงเนี้ยแปลว่าความพยายามของแพทมันไม่ได้แบบสูญเปล่าในวันเนี้ยมันอาจจะมีคนชนะได้แค่แบบคนเดียวคู่เดียวแต่มันไม่ใช่ว่าพี่จะทิ้งทุกคนนะฮะแล้วก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยมันมีงานที่เหมาะสมสำหรับน้องๆทุกคนแน่นอนขอบคุณที่น้องๆแสดงความตั้งใจออกมาในรายการ Dream Defensive นี้ด้วยครับขอเสียงปรบมือด้วยครับเอาเลยครับพี่ออฟครับถึงเวลาที่ต้องประกาศ Best Partner ผู้เดียวเท่านั้นครับพี่จะได้เป็นนักแสดงนำซีรีส์ในค่ายดูมันดีย้ำนะคนที่ไม่ได้รับรางวัลเนี้ยครับก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสที่จะขึ้นมาเป็นนักแสดงนำของซีรีส์นะครับเป็นเรื่องของไทมิ่งล้วนๆและความพร้อมในตอนนี้นะฮะผู้ที่ชนะ Best Partner ใน DMD Friendship Reality It Take Two ได้แก่ได้แก่ตีป๋อครับขอแสดงความยินดีกับน้องตีปอนี่คือ Best Partner ของเรานะครับที่ได้รับการการันตีครับได้เป็นนักแสดงคู่ของซีรีส์ค่ายดูมันดีนั่นเองครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนครับมีเส้นทางของตัวเองมีเวของตัวเองที่สามารถเดินไปได้และพวกคุณทำได้ดีมากๆตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่ต้องให้พวกเราเป็นคนตัดสินครับเพราะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านได้เห็นผลงานของทุกคนอยู่แล้ว
วันนี้ทุกคนเก่งมากๆขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยได้ไหมครับวันนี้ครับผมต้องขอขอบคุณนะครับน้องๆ Gen 3 ทุกคนนะฮะที่มานั่งเป็นผู้ชมที่น่ารักมากๆให้กำลังใจน้องๆดีมากขอเสียงปรบมือให้ Gen 3ด้วยครับและคณะกรรมการของเราที่น่ารักมากๆครับพี่เคคูก้าและ CEO Option ครับขอบคุณครับและทั้งหมดนี้ครับคือรายการ DMD Friendship The Reality is Take Two ครับผมเชื่อว่านี่คือรายการที่ทำให้น้องๆได้ฝึกฝนได้พัฒนาและเวลาต่อจากนี้ไปคือเส้นทางแห่งความเป็นจริงครับยังไงฝากคุณผู้ชมทุกท่านติดตามผลงานของน้องๆในบ้านดูบันดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากๆพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ เหมือนหัวใจของเราตรง